พวกตลาดในความฝนตกค่ะทุกคน ตอนนี้ฝนตกมากเลยค่ะทุกคน This is market in my town. Look at the water. Oh my God! I think today will be flood. Anybody put thing away. ฝนตกหนักมากเลยค่ะหนักมากๆเลยอ่ะตลาดไม่มีอะไรขายเลยค่ะตอนนี้ดูร้านนี้เหลืออยู่ร้านเดียวค่ะทุกคนนี่เนี่ยร้านนี้เหลืออยู่ร้านเดียวที่ขายนะคะนอกนั้นปิดหมดแล้วค่ะมาดูน้ำอีกครั้งหนึ่งดูน้ำแบบเป็นขี้โคลนเลยค่ะทุกคนโอ้ตายโอเคให้ดูแค่นี้นะคะสภาพฝนตกน้ำท่วมที่ประเทศสเปนค่ะตอนนี้หนักมากลากันไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะไปแล้ว